สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดนมนะครับเป็นขวดนม1 ลิตรหลังจากดื่มกันแล้วครับก็คือเป็นขวดบรรจุนมสดนะครับทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับตัวเนื้อขวดพลาสติกครับผมก็คือไม่ทิ้งเป็นขยะพลาสติกนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับลดโลกร้อนนะครับผมเป็นมลภาวะย่อยสลายได้ยากมากครับตัวพลาสติกครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม